เพราะชีวิตมันเป็นของเราจงพาตัวเราไปในที่ที่คู่ควรเข็มนาฬิกาไม่เคยหมุนทวนอยากแปรปรวนกับคำพูดของคนเพราะสุดท้ายนะ